วันที่4นะครับกับเจ้ารถแมคโครนี่อะไรคูโบต้า KX 913ทำคันเสร็จแล้วนะกับฝนพายุถล่มสองวันเลย แล้วก็ตั้งคันเสร็จแล้วก็ขุดลอกขอบบ่อให้ลึกลงโอ้ทำบ่อปลานะครับวันนี้วันที่4ก็เจอพายุไป2 วันเดี๋ยวจะดันดินไปข้างหน้านู่นครับไปทำที่จอดรถน่าจะได้เยอะอยู่ก็ขุดบ่อให้ลึกลงต้องไปอีกแล้วเดี๋ยวแต่งคันบ่อตอนนี้ยังไม่ได้แต่งนะครับหญ้ามันก็ยังขึ้นเลอะจะได้สวยก็เอาเครื่องอันนี้ขึ้นมาเสียเวลาการขุดดินไปข้างหน้านะเพราะว่ารถมันเล็กมันไม่น่าจะดันไปได้เราต้องขุดไปเรื่อยๆขุดย้ายฝั่งนี่จะ4 โมงกว่าแล้วทำตั้งแต่8 โมงเช้าพี่เขาทำยาวๆเลยโอเคครับ